สวัสดีค่ะ อันนี้คือรายการ Researcher The Series EP 1แขกรับเชิญของเราวันนี้จะเป็นใคร ไปดูกันเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อย ชื่อป่านนะคะ ตอนนี้จบปริญญาเอกแล้วค่ะ อยู่ที่วอลลิกอยู่ที่อังกฤษนี่ก็เป็นงานช็อตเทอมค่ะ เป็นงาน post doc ช็อตเทอมก็ทำอยู่ใน lab ก็เลี้ยงแบคทีเรียแล้วก็ดูว่าแบคทีเรียเนี่ยมันผลิตสารต่างๆ สารอะไรได้บ้าง มี potential อะไรบ้าง แล้วเราก็พยายามหาสารที่แบบมันแก้มะเร็งหรือว่าแก้อักเสบหรือหาสารใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าโปรเจกต์นี้มันแค่3 เดือนแล้วเดี๋ยวก็จะตอนนี้กำลังคืออยู่ช่วงระหว่าง transition กำลังจบ PhD กับหางานแบบที่งานเป็นแบบ permanent แบบ1 ปี 2 ปีอะไรแบบนี้อยู่ก็เลยวันนี้ก็เลยทำ3 เดือนอยู่ ตอนจบปริญญาเอกที่ป่านทำเรื่องอะไร ตอนที่จบปริญญาเอกค่ะมันเป็นก็ปริญญาเอกนี่ป่านทำเรื่องแบบเป็น natural product biosynthesis ว่าไอสารไอพวกยาแก้อักเสบอะไรแบบนี้สกัดมาจากแบคทีเรียใช่แบคทีเรียเนี่ยจะสั่งสารพวกนี้ออกมาแบบเป็นสารป้องกันตัวเองแบบเวลาอยู่ในพื้นดินหรือว่าอยู่ในทะเลอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอันเป็น natural product biosynthesis ก็คือว่าเราก็มีหลายวิธีทางเราจะพยายามค้นหาสารใหม่อะค่ะจากแบคทีเรียตัวใหม่แบบนี้มันอาจจะแบบเป็นยาแก้อักเสบที่ดีขึ้นหรือว่าเป็นยาแก้อักเสบชนิดใหม่ที่แบบ target แบบมี target อันใหม่ในร่างกายหรือว่าเป็นมันก็ไม่ใช่ยาแก้อักเสบอย่างเดียวมันก็เป็นแบบยาแก้มะเร็งอะไรแบบนี้ด้วยบางทีมันก็เป็นยาฆ่าวัชพืชยาอะไรก็ว่าไปค่ะอันนี้มันเป็นแบบสารที่หลั่งออกมาจากแบคทีเรียค่ะก็ทำพวกนี้ก็คือเลี้ยงแบคทีเรียแล้วก็มาเช็คดูคือว่าเราก็พยายามหาวิธีสกัดสารใหม่ๆพวกนี้ค่ะออกมา ก็คือเป็นการสร้างสารที่มนุษย์เอามาใช้ประโยชน์ได้ออกมาจากแบคทีเรียต่างๆนั่นเองใช่ประมาณนั้นนะคะแล้วก็แล้วก็คิดว่าต่อไปก็คงจะทำงานด้านนี้เหมือนเดิมก็ชอบอะค่ะแต่ว่าไม่ใช่แบคทีเรียอย่างเดียวคือพืชแบบนี้ก็ได้คือบางกลุ่มเกี่ยวกับ natural product เขาก็ทำเป็นแบบสกัดจากพืชอย่างเช่นกระชายขาวแบบนี้มันก็มาจากพืชใช่ไหมคะแต่มันก็เป็น natural product เหมือนกันแต่ว่ามันมาจากพืชนี่งานโปรเจกต์ที่ทำ3 เดือนนี้คือดูไอ้ natural product เหมือนกันแต่ว่ามาจากเชื้อราเป็นเชื้อราเป็นเห็ดมาจากเห็ดไม่ใช่แบคทีเรียคือเห็ดกับแบคทีเรียนี่มันแตกต่างกันก็คือตอนนี้ก็ดูจากเห็ดก็โชว์แลบได้ว่าในแลบเนี่ยมีอะไรบ้างก็คืออันนี้ก็เป็นขอปิดไฟก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นพื้นที่ของเราใช่ก็มีแบบอันนี้มันก็แบบทำสารแบบดูสารเรียกอะไรเพชรดูสารแล้วก็มีเนี่ยมันก็เป็นเอเรียของเราคือเราทำปริญญาเอกก็ทำนานเราก็มีเอเรียของเรานี่ก็เป็นเอเรียของคนอื่นๆนี่ก็ของอีกคนนึงแล้วก็หลังจากว่าก็มีอย่างเงี้ยเขาเป็นคือมีนั่งหลายๆคนมันจะไม่มีที่ให้กินไม่มีโต๊ะให้ทำงาน เพราะว่าเราจะไม่ทำที่มหาลัยเขาจะไม่มีโต๊ะทำงานในห้องแลบมันก็ไม่ค่อยสะอาดอะไรเท่าไหร่แล้วก็ประมาณนี้ค่ะห้ามกินอาหารในห้องห้ามกินอาหารในห้องแลบแล้วก็เราก็รู้มาว่าพี่ป่านนะคะได้ทุนของมหาลัยแบบเรียนฟรีแล้วก็แบบค่าเทอมก็ฟรีกินอยู่ฟรีหมดเลยทุนนี้มันคือทุนอะไรยังไงทุนที่ได้ค่ะเป็นทุน Warwick Chancellor International Scholarship ใช่ไหมได้มาตั้งแต่ปี 2016 ทุนนี้เขาก็จะให้นักเรียนต่างประเทศคนแบบเป็นนักเรียน international student ที่ไม่ได้จ่ายที่ตอนรุ่นนั้นมันยังไม่ Brexit มันก็เลยเป็นรุ่นที่ออกนักเรียนนอก EU ค่ะแล้วเขาก็ให้ทุนตอนนั้นมีประมาณสัก25 ทุนต่อปีแล้วเขาก็ให้เขาจ่ายค่าเทอมให้คือมหาลัยจ่ายตรงเข้ามหาลัยเลยแล้วเขาก็ให้ค่ากินอยู่เดือนละประมาณ 1,200 ปอนด์ก็เรทเท่ากับนักเรียนอังกฤษนะคะที่เรียนปริญญาเอกนอกจากนั้นเขาก็ไม่ได้ให้อะไรเพิ่มเติมขนาดนี้
ไม่ได้ให้อะไรเพิ่มเติมอีกแล้วแต่ว่า อันนี้ขอถามหน่อยอันนี้ว่าอันนี้เป็นเฉพาะทุนปริญญาเอกอย่างเดียวหรือว่าเป็นให้เด็กปอตรีปอโทด้วย อ๋อเป็นทุนปริญญาเอกอย่างเดียวค่ะคือจะให้ปริญญาเอกอย่างเดียวคือเราจะสมัครก่อนเข้าเราจะของวอลลิกอย่างเดียวคือเราจะสมัครตั้งแต่ก่อนเราเริ่มปริญญาเอกเลยก็ได้ คือสมัครตั้งแต่เดือนเพราะปริญญาเอกส่วนมากเขาจะเริ่มเดือน10เดือน9หรือเดือน10คือทุนนี้มันก็สมัครประมาณปีก่อนหน้านั้นคือสักปีก่อนหน้านั้นคือสักประมาณปีเดือน10หรือเดือน11ตั้งแต่ปีก่อนหน้านั้นเราก็จะต้องไปหาซูเปอร์ไวเซอร์ที่แบบเราอยากจะทำงานด้วยก่อนแล้วก็คุยกับเขาแล้วก็ทุนเนี้ยเขามันคือว่าทุนเนี้ยมันต้องสมัครเป็นเรียนปริญญาเอกที่เนี้ยตั้งแต่ก่อนเดือนมกราก็คือเดือน1ของปีที่เราจะเริ่มแล้วผลมันก็จะออกประมาณเดือน3เดือน4ที่เราก็จะรู้ว่าเราได้ทุนไหมว่าไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่าเรามาทุนใช้ทุนตัวเองเริ่มก็ได้แล้วก็สมัครทุนนี้ถ้าได้ทุนนี้เขาก็จะให้2 ปีครึ่งถ้าแบบสมัครเมื่อก่อนมาเป็นเอกเขาจะได้3 ปีครึ่งแล้วก็เป็นปริญญาเอกทุกคนก็จะได้ต้องจบภายใน4 ปีก็คือทุนนี้ให้เรา3 ปีครึ่งถ้าเป็นแบบที่ป่านทำแลบก็คือทำแลบสัก3 ปีอะไรแบบนี้แล้วก็ที่เหลือแล้วก็ใช้เงินทำเขียนทีซิสหรือว่าอะไรแล้วแต่เรา โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันที่ร้านอาหารไทยค่ะเย้ ตอนนี้ยีกับพี่ป่านก็อยู่ที่ร้านอาหารค่ะดูน้ำแบบแก้วใหญ่มากแก้วบิ๊กมากแบบแก้วใหญ่เท่าหน้าจริงแล้วอยากรู้ว่าตอนปกติแล้วอะค่ะนอกจากทำแบบพี่ป่านมีงานอดิเรกหรือทำอะไรอย่างอื่นไหมปกติไม่ทำแลบก็บางทีก็ตามที่ก็ชอบขับรถไปเที่ยวเองคือตอนแรกอะก่อนหับช่วงปี1ปี2อะที่ไม่ได้มีเวลาคือมีเวลาว่างอยู่ไม่ได้ทำแลบเท่าไหร่อะตอนนั้นอะชอบไปเที่ยวยุโรปเพราะว่ามหาลัยวอลลิกมันก็อยู่ใกล้แบบสนามบินเบอร์มิงแฮมแล้วก็แบบตั๋วเครื่องบินไปยุโรปแบบนี้วีคเอนด์มันราคาถูกมากแบบรีเทิร์นแบบ50 ปอนด์อะไรแบบนี้ก็ไปแล้วช่วงก็ไปแล้วก็ทำอาหารบ่อยค่ะมี YouTube ตัวเองค่ะชื่อ Honey in the Kitchen โอเคค่ะฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้ค่ะโอเค Honey in the Kitchen แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มทำโครเชต์มันก็เราแต่ช่วงทำโครเชต์ช่วงปิดโควิดอยู่ก็แบบปลูกต้นไม้เยอะหน่อยแต่มันก็ตายไปจะอินเสิร์ตรูปให้ด้วยโอเคมีปลูกต้นไม้แล้วก็ไปหาเพื่อนบ้างไปเที่ยวบ้างแต่ปกติแบบชอบไปเที่ยวตัวเองแบบมีความเป็นส่วนตัวสูงไปหน่อยมั้งไม่โอเคใช่ก็มีออกกำลังกายแบบนี้ว่างเริ่มวิ่งอะไรนิดหน่อยออกกำลังกายบ้างไปออกกำลังว่ายน้ำมหาลัยหาของกินส่วนมากก็ทำอาหารนะคะมีเท่านั้นทำแลบทำอาหารแล้วถ้าหลังจากวีซ่านักเรียนจบแล้วพี่ป่านจะทำยังไงต่อคะแบบว่ามีคิดมองไว้หรือยังว่าแบบต่อไปจะทำวีซ่าอะไรต่อก็อันเรื่องนี้ก็มองไว้แล้วอะค่ะเพราะว่าถ้าจบปริญญาเอกไปแล้วเนี่ยเราก็จะแบบหางานได้คือเปลี่ยนไปเป็นวีซ่าทำงานคืออันนั้นอะเรียกเป็นแบบ skill worker visa ใช่ไหมเขาก็แต่แบบนั้นอะคือมันต้องมีสปอนเซอร์คือว่าเราต้องไปหาบริษัทหรือว่าบริษัทต่างที่เราอยากจะไปแล้วเขาก็ต้องแบบสปอนเซอร์เราเหมือนกับว่าเขาการันตีว่าเราทำงานนี้จริงๆนะว่าแล้วเราก็ทำงานนั้นอะได้อย่างเดียวใช่คือเราเปลี่ยนที่ทำงานไม่ได้เพราะว่ามัน restrict อยู่ในวีซ่าที่เราจะได้อันนั้นเขาเรียกว่าเป็น skill worker visa แต่ว่าภายอีก2 เดือนนะคะเดือน7เขาจะมีวีซ่าใหม่ออกมาเขาเรียกเป็น graduate route ใช่คือวีซ่าอันนี้เขาจะให้นักเรียนทุกคนที่มาเรียนปริญญาตรีหรือโทหรือเอกที่อังกฤษคือปริญญาตรีกับโทเนี่ยเขาจะ
เราจะ apply ได้เขาจะให้ 2 ปีคือเราทำงานที่ไหนก็ได้ คือเรามีเวลาว่างนั่นน่ะ2 ปีหางานเราจะทำแบบงานพาร์ทไทม์ก็ได้ไม่ทำงานก็ได้หรือว่าทำงานอะไรก็ได้เนี่ย2 ปีแต่ถ้าเป็นจบปริญญาเอกเนี่ยเขาจะให้3 ปีคือเราก็ทำงานอะไรได้3 ปีไม่ต้องขึ้นอยู่กับบริษัทใดบริษัทหนึ่งใช่ค่ะก็คือแพลนไว้ก็คือจะรอถึงเดือน 7แล้วก็เพราะตอนนี้เป็นวีซ่านักเรียนอยู่รอถึงเดือน 7แล้วก็จะไปอภัยวีซ่า graduate route เนี่ยก็จะได้มา3 ปี3 ปีนั้นก็คงจะหาทำงานแบบเป็นpostdoctoral researcher ก็คือแบบเป็นsenior สูงสุดแบบให้แบบครูเขาก็จะให้เป็นคุมนักเรียนคนนั้นสอนคนนั้นคนนี้ทำแบบมี responsibility มากขึ้นเหมือนแบบทำงานจริงๆเลยอะไรแบบนั้นเหมือนเป็นตัวแทนครูอยู่ใน lab อะไรประมาณนั้น โอเคอาหารก็มาแล้วนะคะก็ขอบคุณพี่ป่านมากที่มาจอยกับเราวันนี้ก็เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วค่ะบ๊ายบาย